อย่าน้อยใจในวาสนาของตนเองเนี่ยการพูดถึงอดีตว่าตนนั้นคงไม่มีบารมีสร้างมาน้อยนั่นคือการพูดด้วยความน้อยใจเป็นการด้อยค่าตนเองเป็นไปสู่ความเสื่อมไม่นำไปสู่ความเจริญมีหลายคนนะนักปฏิบัติธรรมเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยด้อยค่าตนเองด้อยค่าตนเองว่าเรานี่คงเป็นผู้มีบุญมีวาสนาน้อยปฏิบัติธรรมมาก็หลายปีแล้วนะไม่เห็นจะพัฒนาไปไหนเลยไม่เห็นอะไรเลยด้อยค่าตนเอง การด้อยค่าตนเองนั้นมันนำไปสู่ความถอยความเสื่อมหากเราไม่มีบุญวาสนาเราคงไม่ได้มาปฏิบัติหรอกคงไม่มีโอกาสได้มาศึกษาธรรมะคงไม่มีโอกาสได้มารู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าคงหลงไปนู่นหลงไปไหนก็ไม่รู้แล้วไปบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชาแล้วคงไม่ได้มาศึกษามาประพฤติปฏิบัติด้วยซ้ำไปนี่แสดงว่าเราเป็นบุคคลที่มีวาสนามีนิสัยมาก่อนแต่ด้วยความเหนื่อยความหวังและไม่สมดั่งหวังจึงแสดงออกด้วยคำพูดเหล่านั้นเรามีความหวังว่าการปฏิบัติธรรมของเราจะนำไปสู่ความรู้แจ้งแต่เราไม่รู้เลยว่าความรู้แจ้งคืออะไรคนที่ไม่รู้จักเพชรต่อให้อยู่ต่อหน้าเพชรวางอยู่ต่อหน้าก็ไม่มีทางรู้จักเพชรเหมือนคนที่บอกว่าไอ้ตัวเองเนี่ยปฏิบัติมาก็30-40 ปีแล้วไม่ได้เห็นอะไรเลยคนอื่นเขาปฏิบัติแป๊บๆเห็นนั่นเห็นนี่ครูบาก็ถามลงไปว่าเราอยากเห็นอะไรอยากเห็นอนาคตอยากเห็นอดีตอยากเห็นภพชาติอยากรู้ว่าละจิตนู่นเขาหมายเอาตรงนู้นเป็นธรรมะนั่นมันไกลจากคำว่าธรรมะเหลือเกินนั่นไม่ใช่ธรรมะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ธรรมะเพราะธรรมะถ้าจะพูดโดยเนื้อแท้แห่งธรรมแล้วพูดถึงเรื่องทุกข์เราบอกว่าเห็นทุกข์ไหมเห็นไหมทุกข์น่ะเห็นความรำคาญใจไหมเห็นความไม่พอใจไหมเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมเห็นความเกลียดค้านไหมเห็นความปรารถนาในใจไหมการเห็นสิ่งเหล่านี้ต่างหากถึงเป็นการเห็นธรรมะเป็นการเห็นโจทย์เพื่อนำไปสู่การรู้แจ้งมันเป็นเหมือนโจทย์นะทุกข์เห็นไหมนี่คือโจทย์เรามาปฏิบัติธรรมแล้วก็หวังจะพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอทุกคนมาปฏิบัติธรรมหวังว่าตัวนั้นจะพ้นออกจากความทุกข์ทั้งนั้นความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดขึ้นเพราะมีการเกิดเท่านั้นมีเหตุคือการเกิดความทุกข์ทีนี้ถ้าเราไอ้ทุกข์นั้นคือผลฟังให้ดีนะทุกข์นั้นคือผลอาศัยผลนั่นแหละทวนมาว่าไอ้ทุกข์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันต้องเห็นอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเห็นธรรมะไม่ใช่ไปเห็นเทวดาไปเห็นพญานาคไปเห็นหวยเห็นเบอร์ไปรู้จิตคนนั้นไปรู้จิตคนนี้นั่นไม่ใช่ธรรมะหรอกนั่นเรียกว่าสังขารความปรุงแต่งอันเกิดจากจิตความปรุงแต่งอันเกิดจากจิตที่มีอวิชชาเข้าใจไหมความปรุงแต่งอันเกิดจากจิตที่มีกิเลสจึงเห็นสิ่งเหล่านั้นท่านเรียกว่าสังขารเนี่ยบางคนไม่เห็นเนี่ยอยากเห็นเราบอกอยากป่วยเหรอ
ตัวเองไม่ป่วยอยากป่วยเป็นโรคเหมือนเขาเนี่ยคนที่ไม่เห็นสิ่งใดเลยไม่ได้เห็นไปข้างนอกเลยเห็นแต่ภายในเห็นใจตนเองว่านี่ใจเราเป็นอย่างไรความโกรธเกิดขึ้นกับเราแล้วความไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราแล้วความหงุดหงิดเกิดขึ้นกับเราแล้วความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นกับเราแล้วความลังเลสงสัยเกิดขึ้นกับเราแล้วความปรารถนาต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ไม่ต้องการสิ่งนั้นไม่ต้องการสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราแล้วคนที่เห็นประเภทนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เห็นความจริงอันเกิดจากตนเป็นปัจจตังในตนเองและรู้ชัดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นเป็นภัยเป็นภัยนั้นหมายความว่าทำให้ใจนั้นเศร้าหมองใจไม่ผ่องใสเป็นความทุกข์นั่นแหละเห็นโทษเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเป็นภัยเราจะทวนกระแสออกจากสิ่งเหล่านี้ให้ได้เนี่ยเรียกว่าพระอริยะคือผู้เห็นภัยนี่เรียกว่าเป็นคนที่จับเงื่อนจับโจทย์เหมือนเชือกหนึ่งเห็นปมมันแล้วว่ามันคล้องอยู่ตรงนี้แหละจับเห็นแล้วอ๋อเราจะแกะปมนี้ออกเราจะคลายปมนี้ออกเนี่ยเห็นทุกข์นั่นแหละบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรมบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นย่อมเป็นผู้หาประโยชน์จากทุกข์ได้การหาประโยชน์จากทุกข์คืออะไรทีนี้เรียนรู้ทุกข์ว่าจะเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังในทุกข์นั้นมีอริยสัจสี่อยู่ในทุกข์นั้นมีมรรคมีองค์แปดอยู่ในทุกข์นั้นมีความรู้แจ้งอยู่ในนั้นในทุกข์นั้นมีสัจธรรมอยู่ในนั้นครูบาจะเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังสมัยที่เราบวชใหม่เรายังไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอกเป็นผู้ที่ระมัดระวังตัวเองมากจึงต้องศึกษาเรื่องพระวินัยมากเพราะเข้าใจว่าพระวินัยนั่นแหละจะเป็นเครื่องทำให้ใจเรานี้ไม่เศร้าหมองจะเป็นเกราะคุ้มครองเราจริงอยู่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ด้วยความไม่รู้ของตัวครูบาเองครูบาจึงหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในพระวินัยนั้นพอยึดมั่นถือมั่นในพระวินัยนั้นเรียกว่าอุปาทานความยึดในความถูกต้องเมื่อยึดในความถูกต้องพอเห็นเพื่อนทำผิดพระวินัยตัวเองก็รู้สึกทุกข์ทันทีเพราะเราไม่ได้เอาพระวินัยนั้นมาอบรมใจเราไม่ได้เอาพระวินัยมาอบรมใจเราแต่เราเอาพระวินัยนั้นไปอยากให้คนอื่นดีอยากให้คนนี้ดีอยากให้คนนี้ทำถูกพระวินัยเนี่ยเหมือนเรานั่นแหละเราว่าเรามีศีลเราก็อยากให้คนอื่นมีศีลเข้าใจไหมจึงพยายามไปบอกเขาอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ทั้งที่เขาไม่ได้ปรารถนาที่จะรู้เลยแต่เราไปยัดเยียดความถูกต้องให้เขาโดยที่เขาไม่ปรารถนานี่เรียกว่าคนโง่ไม่ใช่นักปราชญ์ไม่ใช่บัณฑิตเป็นคนโง่ฟังไว้ให้ดีถ้าใครเป็นอยู่เลิกซะนะถ้าไม่อยากเป็นคนโง่คนที่ปรารถนาคนที่มีความสนใจเท่านั้นเราถึงจะมอบสิ่งนี้ให้เขาคนที่มีความสนใจมีศรัทธาสนใจเข้ามาศึกษาถึงสนทนาในสิ่งที่เขาอยากรู้ตัวครูบานี่ เป็นคนที่ยึดมั่นในพระวินัยมากในวันนั้นเป็นวันที่เรากำลังฉันข้าวอยู่
แล้วก็เป็นในสมัยนั้นครูบาฉันตกบาตรด้วยนะ คำว่าฉันตกบาตรคือบิณฑบาตได้เท่าไหร่ฉันเท่านั้น แต่ว่ามันเยอะ มันถ่ายบาตรมามันก็เยอะ ก็ตักของใครของมันนั่นแหละหมู่คณะท่านเอาข้าวใส่ในบาตรเยอะมากพระรูปหนึ่งพระผู้เฒ่าครึ่งบาตรยัดข้าวลงไปครึ่งบาตรแล้วก็วางกับข้าววางในเกือบล้นบาตรพวกขาไก่พวกปิ้งปลาพวกไม้ปิ้งปลาอะไรเนี่ยชี้ออกนอกบาตรหมดเลยชี้ออก จนล้นดูแล้วไม่งามและอาหารเนี่ยวางอยู่รอบตัวท่านเนี่ยไม่งามมันเยอะเกินไปฝาบาตรจนล้นคือใส่ไม่ไหวอ่ะในฝาบาตรใส่จนล้นเลยขนมนี่วางเต็มไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยพูดง่ายๆคือกิน20 คนก็ไม่หมดกิน20 คนก็ไม่หมดที่ท่านวางไว้นะมันเยอะมากไม่รู้อะไรเป็นอะไรไอเราก็เอาเฉพาะพอฉันไงเราฉันเท่าไหร่เราก็เท่านั้นเนี่ยมันสำคัญว่ามันดีด้วยนะมันสำคัญว่ามันดีมันถูกพอเห็นคนอื่นทำอย่างนั้นไม่ดีเขาเป็นคนไม่ดีเขาทำไม่ถูกครูบาแค่เหลือบมองเห็นแค่นั้นแหละทั้งที่ไม่ได้มีคำพูดใดๆไม่มีอะไรเลยแค่ตามองเห็นแค่นั้นทุกข์มากแล้วจิตมันจับอย่างรวดเร็วเลยจิตก็ส่งออกไปข้างนอกปั๊บไปจับเขาตำหนิเขาโดยที่ไม่มีภาษาด้วยไม่ได้ตำหนิว่าพระองค์นี้ทำไมทำอย่างนี้ไม่มีแต่มันเกิดความไม่พอใจขึ้นในใจเลยเกิดความที่ตัวเองรู้สึกทุกข์มากในใจนี่จนกินข้าวไม่ได้มันจะทุกข์แค่ไหนจนตัวเองฉันข้าวไม่ได้เคยเป็นไหมทุกข์จนกินข้าวไม่ลงอ่ะเคยเป็นไหมนะสภาวะนี้จะเกิดกับ1 คนที่อกหักเมื่ออกหักจะกินข้าวไม่ได้คนที่ธุรกิจล้มเหลวมีความกุ้มมีความเครียดคือมีความกังวลพวกนี้จะกินข้าวไม่ได้เลยกินเข้าไปนี่จะอ้วกหมดหลายคนมีประสบการณ์นี้ตัวครูบาเองเป็นอย่างนั้นเลยตอนนั้นกินข้าวไม่ลงทุกข์มากดูสิมันบ้าไหมล่ะมันทุกข์ขนาดนั้นเลยนะตอนนั้น จนตัวเองนี่ไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันทุกข์จนแบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกลับมาย้อนตัวเองย้อนมองตัวเองว่าเราเป็นอะไรกันแน่เห็นไหมเห็นทุกข์แล้วนะสิ่งแรกเลยนี่คือเห็นทุกข์พอกลับมามองตัวเองปุ๊บรู้ว่าใจตัวเองนี่ทุกข์ทีนี้ต้องมาจัดการตัวเองนะเป็นอะไรทุกข์เพราะอะไรนี่มันพยายามจะหาเหตุผลแห่งทุกข์นั้นจึงเกิดการถามตอบตนเองทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเขาทำไม่ถูกพระวินัยนี่ความเห็นหนึ่งเอามันเป็นความคิดนะไปแย้งกันทุกข์เพราะเขาทำไม่ถูกพระวินัยอีกตัวหนึ่งก็มีเหตุผลด้วยถ้าว่าเขาทำไม่ถูกพระวินัยนั้นทำไมมันทุกข์แต่เราคนเดียวทำไมคนอื่นถึงไม่ทุกข์ถ้าว่าเขาทำไม่ถูกพระวินัยนั้นนะทำไมไอ้คนที่ทำผิดพระวินัยนั้นไม่ทุกข์เลยเขายังเฉยยังกินข้าวอร่อยเฉยเลยแต่ตัวเราเองเนี่ยกินข้าวไม่ลงทั้งที่เราทำถูกพระวินัยไม่ได้เกี่ยวกับพระวินัยแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเขาแล้วทุกข์เพราะอะไรกันแน่ทุกข์เพราะเขาทำไม่ถูกใจเราเริ่มมองตัวเองแล้วทีนี้เมื่อกี้โทษเขาเต็ม100เลยทีนี้เริ่มมองว่ามีเราเข้าไปเกี่ยวแล้วเพราะเขาทำไม่ถูกใจเราเนี่ยที่มันทำไม่ถูกใจเราเพราะอะไรล่ะเราถืออะไรไว้มันถึงไม่ถูกใจเราถือความถูกต้องไว้ในพระวินัยนั้นพอเขาทำไม่ถูกในสิ่งที่ตัวเองถือยึดมั่นถือมั่นไว้มันก็เลยรู้สึกไม่พอใจเหมือนเรามีมาตรฐานขนาดนี้
นี่เรามีระดับมาตรฐานนะทีนี้เขาทำได้แค่นี้มาตรฐานเขาไม่ถึงมาตรฐานเราก็เลยว่าเลยตัดสินเขาเลยว่าเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่ไม่ได้มาตรฐานและอยากให้เขาทำถูกใจด้วยอยากให้เขาเป็นคนที่แบบว่ารู้จักให้คนอื่นบ้างรู้จักเผื่อแผ่คนอื่นบ้างนู่นแม่ชีกับโยมนั่งตาดำๆเต็มอยู่เขาจะกินอะไรนู่นมันมีเหตุผลนะกลัวว่าคนมาเห็นแล้วจะเสื่อมศรัทธานู่นเหตุผลมันนะกลัวว่าคนนั้นจะทำลายศาสนาเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้จักศาสนากูบาเนี่ยไม่รู้จักศาสนาเมื่อก่อนไม่รู้เลยว่าศาสนาคืออะไรไปคิดว่าเขาทำอย่างนั้นศาสนาจะเสื่อมไม่เพราะเรามองออกข้างนอกหมดเลยเห็นไหมฟังให้ดีนะเรามองออกข้างนอกหมดเลยเราไม่เคยมองเข้ามาในใจเราไม่มีอะไรหรอกที่จะถูกใจเราเสมอเป็นไปไม่ได้ขนาดตัวเราเองทุกขนาดนี้ยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลยไหนล่ะจะไปบังคับให้เขามาถูกใจเราได้นะมันจะไม่ได้เป็นลบกับศาสนาอื่นเหรอถูกไหมถ้าหวังอยากให้คนอื่นมาถูกใจเราน่ะเพราะคนอื่นไม่นับถือศาสนาอื่นจะไม่ได้ลบกันเหรอนี่คือความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมภายนอกได้นะนี่ก็ยังไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงแต่ใกล้แล้วใกล้จะเห็นแล้วว่าอะไรคือต้นเหตุที่แท้จริงเพราะเริ่มมีเรามีเขามาเกี่ยวแล้วหนึ่งเรายึดสิ่งใดไว้เห็นไหมยึดสิ่งไหนก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นแม้แต่ความดีหากเรายึดไว้เราก็จะทุกข์แม้แต่ความถูกต้องหากเรายึดไว้มันจะเป็นโทษทั้งหมดเมื่อยึดสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ครูบาเห็นเลยว่าต้นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงเพราะการส่งจิตออกนอกเท่านั้นเองฟังให้ดีนะเมื่อจิตเราเผลอออกไปข้างนอกโดยขาดสติเป็นตัวกำกับขาดปัญญาเป็นตัวควบคุมเผลอออกไปปุ๊บไปตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้เป็นทุกข์เลยหากมีสติเห็นอยู่เฉยๆได้ไม่มีปัญหาหากมีสติกำหนดเห็นสิ่งนั้นเป็นเฉยๆพออารมณ์เกิดขึ้นตัดปั๊บอารมณ์เกิดขึ้นตัดปั๊บนี่ไม่มีปัญหาแต่นี่มันมีความปรารถนาหรือเรียกว่าตัณหาคือความอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวนี้แหละเป็นเจ้าครองจิตคือตัณหาตัวตัณหานี่คือเจ้าครองใจที่ทำให้เหล่าสรรพสัตว์นี้ทุกข์อยู่ทุกวันนี้ไม่มีตัวอื่นเลยมีแต่ตัณหาตัวนี้ตัวเดียวเลยที่เป็นเจ้าครองใจจิตส่งออกนอกคำว่าจิตส่งออกนอกคือเผลอหลุดออกจากสติไปหลุดออกไปตัดสินสิ่งอื่นนั่นแหละทุกข์ตั้งแต่วันนั้นมาครูบารู้วิธีปฏิบัติธรรมนะอย่างไม่ต้องไปถามใครอีกยิ่งเรามองอยู่เนี่ยเรานั่งมองเขายังเหมือนเดิมพระรูปนั้นท่านยังทำเหมือนเดิมท่านก็ยังทำกิริยามารยาทเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ใจที่มันหนักอึ้งด้วยความทุกข์มันพังลงตรงนั้นเราเห็นเลยว่าโอ้โหมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกเลยมันเหมือนการตอกย้ำลงเข้าไปอีกว่าความจริงแท้ข้างนอกไม่ได้วุ่นวายเลยคนจะเป็นจะตายจะเป็นยังไงก็ตามโลกนี้จะเป็นยังไงก็ตามมันไม่ได้วุ่นวายเลยแต่ที่มันวุ่นวายคือใจเราต่างหากที่ไม่ยอมรับความจริงนั้นหรือเรียกว่าส่งจิตออกนอกแล้วมีความปรารถนาอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้นั่นแหละเรียกว่าส่งออกนอกมันไม่ได้วุ่นวายเลยข้างนอกตั้งแต่วันนั้นมาครูบารู้จักวิธีปฏิบัติธรรมที่ชัดแจ้งที่สุดเราศึกษามาทั้งชีวิตเรานะทั้งที่เราศึกษาธรรมะมาเนี่ยเราไม่เคยรู้หรอกเราฟังครูบาอาจารย์มาเยอะเราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าปฏิบัติธรรมยังไงแต่วันนั้นเป็นวันที่ครูบารู้ดีที่สุดว่าเราจะปฏิบัติยังไงต่อให้นั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเราก็จะไม่ทูลถามท่านว่าต้องปฏิบัติยังไงพระพุทธเจ้าเพราะเรารู้แล้วว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรมีแต่ความเพียรเร่งเข้าไปอย่างเดียวเห็นไหมว่าในทุกนั้นมีอริยสัจสี่
ทุกข์เหตุแห่งทุกข์คือส่งจิตออกนอกความดับลงแห่งทุกข์ก็เห็นลงเลยนะความสิ้นไปแห่งทุกข์เมื่อจิตไม่ส่งออกนอกจิตเข้ามาข้างในมารู้จักใจตนเองอยู่ภายในความทุกข์ที่หมดที่มีก็พังไปเลยทันทีจึงเป็นผู้รู้แจ้งในหนทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนเรียกว่ามรรครู้จุดการยืนรู้การวางจิตที่เรียกว่ามรรคมรรคนี่คือหนทางอันปราศจากความทุกข์หากจิตตั้งอยู่บนหนทางแห่งนี้ทุกข์ไม่มีทางเกิดขึ้นจึงเรียกว่าเป็นผู้เป็นอยู่โดยมรรคอยู่บนหนทางหรือเรียกว่าอริยสัจสี่ทีนี้จิตก็จะดำเนินอยู่บนมรรคอย่างเดียวหรือเรียกว่าตัวเราเนี่ยพูดภาษาบ้านๆที่เราเข้าใจว่าเป็นเราเนี่ยจะดำเนินอยู่บนหนทางแห่งมรรคคือไม่สร้างเหตุอันเกิดทุกข์ขึ้นเหมือนดั่งคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตที่รู้แจ้งอยู่ภายในนะท่านเรียกว่ามรรคผลที่จิตรู้อยู่ภายในเรียกว่านิโรธเห็นไหมจิตที่อยู่ภายในเรียกว่ามรรคผลอันเป็นอยู่ด้วยมรรคเรียกว่านิโรธหรือเรียกว่านิพพานนั่นแหละเรียกว่าดับอสังขตะนิพพานนะเรียกอะไรก็ตามเถอะวิมุตตินี่คำนี้มันจะทวนกลับไปถึงคำว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุหากจะดับที่เหตุหากเหตุไม่มีผลไม่มีเป็นอันเดียวกันไหมนี่เรียกว่าหนทางแห่งมรรคผู้ที่ถึงหนทางแห่งมรรคจะเป็นอยู่ด้วยมรรคเป็นผู้รู้แจ้งในการดับเมื่อไม่หยิบก็ไม่ต้องวางเมื่อเหตุไม่มีผลก็ไม่มีท่านจึงเฝ้าดูใจตัวเองเห็นใจตนเองอยู่ว่าไม่มีสิ่งใดเกิดจึงไม่มีสิ่งใดดับความเด่นอยู่ภายในนี้ความรู้ที่มันเด่นอยู่ภายในนี้มันบอกใครไม่ได้บอกได้ก็ไม่มีใครรู้มันเป็นปัจจตังอยู่ภายในนี้เรียกมันอยากจะควักออกให้ดูเหมือนที่หลวงตามหาบัวท่านบอกเป็นผู้รู้เนี่ยท่านเรียกว่าอะไรรู้ไหมเป็นผู้รู้อาสวะขยญาณมีความรู้ถึงอาสวะแห่งกิเลสแห่งใจตนอาสวะขยญาณเป็นผู้แจ้งในตรงนี้นี่แหละนะเป็นภูมิจิตของพระอริยเจ้านะเพียงแค่เห็นสิ่งนี้และดำเนินอยู่บนแห่งสิ่งนี้ทีนี้ทำไงล่ะจะไปถึงสิ่งนี้ทำยังไงเหตุนั้นจึงไม่มีพูดถึงใจนะนักปฏิบัติธรรมนี่พูดถึงใจไม่พูดถึงกายนะการกินไม่ใช่กิเลสไม่พูดถึงกายหากกินนั้นพอประมาณต้องรู้จักประมาณในการกินไม่ใช่กิเลสความหิวไม่ใช่กิเลสนะอย่าเข้าใจผิดนะความหิวไม่ใช่กิเลสใครจะแย้งก็แย้งมาหากว่าครูบาพูดผิดหากท่านว่าใครเป็นพระอรหันต์ไปถามท่านนี่ว่าท่านหิวไหมถ้าท่านยังหิวอยู่แสดงว่าท่านยังมีกิเลสอยู่ครูบาบอกเลยว่าความหิวไม่ใช่กิเลสเป็นธรรมชาติของขันธ์ความเหนื่อยไม่ใช่กิเลสพระอริยเจ้าทั้งหลายแม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็แสดงถึงความหิวดังกันหนึ่งที่ท่านพูดตัดกับพระอานนท์ท่านแสดงถึงความเหนื่อยด้วยในวัยที่ท่านชราท่านเดินท่านเหนื่อยนะบอกอานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เราเหนื่อยเหลือเกินอานนท์เธอรีบปูอาสนะลงเถิดเราจะพักสักครู่อานนท์เรากระหายน้ำเหลือเกินอานนท์เธอรีบไปตักน้ำมาให้เราเถิดพระอานนท์ก็บอกหุยข้าแด่พระพุทธองค์
มื่อกี้เพิ่งมีเกวียนประมาณขบวนใหญ่เพิ่งวิ่งผ่านลำน้ำไปน้ำคงขุ่นมากนะคงจะฉันไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกไปตักมาเถอะเธอไปตักมาเถอะอานนท์ท่านแสดงถึงความกระหายนั่นน่ะท่านไม่ไหวแล้วเห็นไหมความหิวไม่ใช่กิเลสแต่ความอยากกินนั่นแหละเรียกว่ากิเลสความปรารถนาได้เกิดจากการแสวงหาพระหิวพระไม่ได้แสวงหาพระไม่สามารถที่จะไปหานั้นมาให้กินหน่อยไปหานี่มาให้กินหน่อยมีอะไรก็กินเขาอะไรมาก็กินก็เลือกได้เท่าที่มีอยู่ต่อหน้ามีมากก็ได้เลือกมากหน่อยมีน้อยก็ได้เลือกน้อยหน่อยอย่างบางองค์บางท่านนี่ฉันตกบาตรบางวันได้ข้าวแค่3 คำก็มีนะบางองค์บางท่านฉันตกบาตรยิ่งพระใหม่นี่กำลังฝึกกันเนี่ยฉันตกบาตรก็อยู่ด้านหลังนู่นนะคิดดูพระเกือบ200ไปบิณฑบาตมันจะได้อะไรอยู่ด้านหลังเต็มที่ก็ข้าวสัก3 คำนะไม่ได้เลือกนะบางองค์ก็โลภมากเหมือนกันนั่นแหละตากจนไม่รู้เท่าไหร่ก็ยังไม่คือหยิบเอาก่อนไม่ได้สนใจเพื่อนก็มีก็ธรรมดานะมนุษย์ก็คนไปบวชนี่ถูกไหมไม่ว่าแต่พระหรือแม่ชีก็เหมือนกันนั่นแหละเลื่อนถาดนี่เขาไม่เลื่อนถาดช่วยก็หงุดหงิดก็มี เขาไม่เลื่อนถาดช่วยเนี่ยตัวเองเลื่อนเยอะกว่านะตัวเองเลื่อนอยากให้หมู่คณะเลื่อนช่วยเพราะเขาไม่เลื่อนช่วยก็หงุดหงิดแต่ไม่กล้าพูดกันแค่นั้นเองแต่ใจเราจะรู้ดีเขาเลื่อนถาดมาชนปึ้งก็หงุดหงิดก็มียอมรับไหมล่ะตัวนี้ใครยอมรับได้คนนั้นก็จะชำระใจตนเองได้นี่ครับทุกการกระทบมีการเรียนรู้นักปฏิบัติธรรมจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เสมอและฝึกปล่อยวางอยู่เสมอนะเป็นการปล่อยวางอยู่เสมอได้ชำนาญในการปล่อยจนเป็นนิสัยทีนี้ปล่อยโดยไม่รู้ตัวเลยไม่เก็บเลยทีนี้เป็นนิสัยรู้ตัวอีกทีหนึ่งสบายนั่นมันมีวิธีการฝึกมากมายจงจำไว้ได้ว่าทุกความทุกข์อันเกิดขึ้นในใจนั้นมีธรรมะอยู่ในนั้นมีสติปัฏฐาน4มีโพชฌงค์7มีอริยสัจ4อยู่ในนั้นมีปัญญาอยู่ในนั้นอย่าไปหลบทุกข์อย่าไปรังเกียจทุกข์ไม่ใช่ไปวิ่งหาทุกข์เลยนะตั้งใจวิ่งเข้าหาทุกข์นี่ไม่มีทางที่จะเรียนรู้ทุกข์ได้หรอกนะเหมือนพระบางรูปพระท่านต้องการจะทดสอบตนเองท่านทดสอบตนเองยังไงรู้ไหมท่านมีความสงสัยว่าตนเองนี้หมดกามราคะหรือยังถ้าท่านเป็นผู้มีปัญญาจริงแค่ความสงสัยว่าตนเองหมดหรือยังนี่แสดงว่ายังไม่หมดท่านจะรู้ตัวดีเพราะไอ้ความสงสัยนั้นนะมันยังไม่ชัดเจนมันเลยมีความสงสัยมีพระรูปหนึ่งพูดกันสนทนากันในหมู่พระนี่แหละผมนี่ไม่มีกามราคะแล้วท่านว่าผมนี่ไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกทางเพศแล้วกามราคะไม่มีสำหรับผมแล้วท่านพูดขึ้นมาผมนี่นะทดสอบตนเองนะผมนี่เปิดหนังโป๊ดูดิไม่มีอะไรเลยไม่ขึ้นพอเราได้ยินอย่างนั้นเราก็ขำมาดิถ้ามันบอกว่าตัวเองไม่มีแล้วมันจะไปทดสอบตนเองทำไมคนที่มั่นใจว่าตนเองนั้นถูกต้องจะตรวจสอบตนเองอยู่ไหมไม่มีทางเหมือนคนที่รู้ว่า1 บวก 1 เท่ากับ 2มันจะต้องไปไล่ตรวจสอบไหมว่าเอ้ยมันถูกไหมวะเขาจะไม่มีความสงสัยตัวนี้เลยมันจะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาแค่พูดการทดสอบตนเองนี่มันก็แสดงถึง
นะความไม่รู้ของเขาออกมานะจงจำไว้เลยว่าสิ่งที่เราสงสัยอยู่นั่นยังไม่ถูกเขาเรียกว่ายังไม่ถูกยังไม่เข้าถึงการรู้แจ้งที่มันยังสงสัยอยู่เนี่ยนะดูแค่นี้ก็รู้แล้วมีครั้งหนึ่งนะไปกับครูบาทุยสมัยครูบาทุยยังไม่ได้ขึ้นเทศสมัยครูบาทุยขึ้นใหม่ๆนะครูบาก็มาใหม่ๆเหมือนกันครูบาทุยนี่อยากลองทดสอบตนเองเหมือนกันนะไปส่งพระรูปหนึ่งที่วัดไหนไม่รู้ทีนี้ก็ลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวส้มตำมั้งนะซื้อพวกลาบก้อยเพื่อจะทดสอบใจตนเองว่าตัวเองนั้นคล่องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไหมเราก็ไม่พูดนะก็ปล่อยท่านทำไปนะก็ฉันไปเราก็ไม่ฉันด้วยพอกลับมาถึงวัดวันนั้นก็เลยพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครูบาทุยนี่ร้อนไปทั้งตัวเลยครูบาทุยรู้สึกตัวเลยว่าโอ้นะคือของมันมีเชื้อท่านว่าเชื้อมันอยู่ในใจผมเห็นแล้วมันมีเชื้ออยู่มันแสดงอาการขึ้นมามันเล่ามันร้อนมันปกปิดไม่ได้นะสภาวะตัวนี้ปกปิดไม่ได้เลยจะหลอกตัวเองก็หลอกได้แค่ความคิดแต่สภาวะแห่งจิตที่รับอารมณ์ตัวนี้หลอกไม่ได้คนจะหลอกตัวเองหลอกให้ตายหลอกไปเถอะเอาความคิดมาหลอกมากล่อมตนเองนะแต่ปกปิดอารมณ์ตัวนี้ไม่ได้มันจะร้อนไปทั้งตัวนะมันจะแบบมันรู้ว่ามันผิดอ่ะครูบาทุยนี่ถึงกับออกปากเลยว่าผมมีเชื้อตัวนี้มันมีอยู่ในผมนี่ร้อนไปทั้งตัวเลยครูบาทุยพูดโดยประมาณนี้ตอนที่เทศอยู่ตอนตี 4เราก็ยิงใส่ครูบาทุยเนี่ยผ่านไปหลายวันน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยพูดนี่เห็นไหมบางทีมันเข้าใจว่ามันหมดที่จริงมันหลบก็มีมันหลบอยู่ก็มีสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะเท่านั้นทุกคนมีประสบการณ์ในการเรียนรู้นี่ไม่ได้พูดด้วยความบัฟด้วยความกดข่มท่านนะแต่พูดด้วยความสัตย์จริงว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงและเป็นสภาวะจริงๆเป็นประสบการณ์จริงที่จะมาเป็นตัวอย่างให้นักปฏิบัติทำได้เข้าใจมันเป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เกิดจากครูบาอาจารย์เห็นไหมไม่ได้เป็นการพูดกดข่มกันว่าถูกหรือผิดว่าท่านโอ้ยยังด้อยอยู่เงี้ยไม่ใช่เข้าใจอย่างนั้นนะต่อไปนี่ครึ่งชั่วโมงต่อไปนี่เป็นคำถามใครมีคำถามก็ถามมามีไหมดีมีคำถามจาก Facebook ครับว่าเขาถามความหมายของว่าทำบุญกับทำทานเนี่ยมันต่างกันไหมครับครูบามันต่างกันที่ภาษาการทำบุญหรือทำทานมันก็คือการจาคะการสละออกแต่เราเนี่ยมันไม่เข้าใจคำว่าบุญเราไปหมายเอาบุญนู่นความร่ำรวยนู่นความสบายนู่นคือทำไปแล้วตัวเองจะมีความสบายในชาติหน้าในภพหน้าได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้นู่นมันเข้าใจไปอย่างนั้นนู่นทีนี้ก็เกิดการเอาไปแลกไปซื้อเอาบุญไงเอาเงินไปซื้อเอาบุญกันไงทีนี้นะสละเงินนี้จะได้บุญอย่างนี้สละเงินอย่างนี้จะได้บุญสละสมบัตินี้จะได้เท่านี้นู่นมันไปนู่นเพราะเราไม่เข้าใจคำว่าบุญไม่รู้จักบุญคำว่าทานการทำทานการให้การบริจาคการทำบุญอะไรก็ตามมันคือการสละออกการให้โดยปราศจากความไม่หวังสิ่งใดไม่หวังอะไรเลยให้ด้วยความไม่หวังเรียกว่าให้เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นในใจไม่ใช่ไปแลกไม่ใช่ว่าเอาอาหารนี่ไปถวายพระนะหวังว่าอาหารที่เราถวายพระนี้จะไปรอเราอยู่ในภพหน้าพอเราตายไปเราจะได้ไปกินอาหารนั้น
นู้นมันเข้าใจไปอย่างนั้นนะมันเป็นไปได้เหรออาหารของมนุษย์อาหารของมนุษย์ก็คือของมนุษย์จิตมันไม่ได้กินอาหารของมนุษย์ร่างกายกินอาหารของมนุษย์แต่จิตเสพอารมณ์มันเกิดจากความพอใจของอาหารต่างหากจิตเสพอารมณ์มีอารมณ์เป็นอาหารแต่ร่างกายนี่มีอาหารคือธาตุที่เรากินกันเนี่ยแล้วไปอยู่พบหน้าชาติหน้ามันไม่ได้เอาร่างกายไปนี่มันจะไปจริงเหรอการทำบุญเรียกว่าการทำบุญทำทานเนี่ยเอาอาหารไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์หนึ่งอานิสงส์เกิดกับใครเกิดกับผู้ให้และผู้รับได้รับอาหารได้มีอาหารในการขบการฉันเพื่อบำเพ็ญตนต่อผู้ให้ได้รับความอิ่มเอมใจได้ความเบิกบานใจความสบายใจความอิ่มเอมใจความปิติใจผู้ให้ได้ทำลายความหวงแหนความยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ไปแลกเอาสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ไม่ใช่นะครูบาไม่สอนอย่างนี้ไม่สอนอย่างนั้นหรอกต่อให้เราจะพูดอีกจนสิ้นลมเราก็จะพูดอย่างนี้นะเพราะการทานที่แท้จริงเป็นการทานเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นโดยไม่หวังสิ่งใดเลยการสละออกคือการให้โดยไม่มีสิ่งที่ปรารถนาเป็นเครื่องเจือปนเนี่ยเรียกว่าทำบุญทำทานนะคนจะเข้าใจบุญชนิดนี้น้อยมากคนส่วนใหญ่จะเข้าใจบุญว่าคนมีบุญรวยคนมีบุญรวยคนรวยคือคนมีบุญโอ้ยเขามีบุญเนาะเขาทำบุญเยอะๆเนี่ยไม่ใช่นะเขารวยก็มีด้วยสติปัญญาเขานั่นแหละนะที่เขารวยมาได้ก็เพราะสติปัญญาเขาแม้แต่เขาโกงบ้านโกงเมืองก็รวยเหมือนกันนั่นแหละนะถูกไหมคนที่โกงบ้านโกงเมืองโกงคนนั้นโกงคนนี้ทำธุรกิจมืดบ่อนทำอะไรที่มันเบียดเบียนคนอื่นมันก็รวยเหมือนกันนั่นแหละแบบนั้นเราเรียกว่าคนมีบุญคนมีบุญไม่ใช่คนรวยหรือไม่ใช่คนจนคนมีบุญคือคนที่ใจสงบใจที่สงบต่างหากคือผู้มีบุญไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติภายนอกเลยไอ้สมบัติภายนอกนั้นเป็นความฉลาดของแต่ละบุคคลที่จะแสวงหาเท่านั้นเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างเถอะ มีไหมคำถามขอโอกาสค่ะครูบาคำถามจาก TikTok นะคะคุณหอมดินการที่ตั้งใจจะกำหนดลมดูลมแต่จิตมันรู้ได้ไม่นานก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นจะมีวิธีที่ทำให้ดูลมได้นานๆไหมคะอดทนพยายามตั้งใจนะเชื่อมั่นสติปัญญาศรัทธาความเพียรเห็นไหมมีสติปัญญาศรัทธาความเพียรความตั้งใจมีความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นนั่นคือศรัทธามีความพยายามนั่นเรียกว่าความเพียรมีความอดทนฝึกนักมวยไม่ได้ต่อยเป็นภายในวันเดียวฝึกกว่าจะเป็นแชมป์โลกได้เขาฝึกนะธรรมชาติของใจเราเนี่ยธรรมชาติของจิตมันเที่ยวมันมีอยู่สองฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของความคิดนะฝั่งนี้จิตเที่ยวอย่างชำนาญเลยนะฝั่งหนึ่งเรียกว่าฝั่งของความรู้สึกตัวฝั่งนี้จิตไม่เคยท่องเที่ยวเลย
คือไม่เคยมาฝึกอยู่ฝั่งนี้ หรือพูดง่ายๆสมองเนี่ยไอ้สมองเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งเนี่ยฝั่งความคิดกับฝั่งความรู้สึกตัวนะพูดภาษาสมัยใหม่หน่อยเราชินกับฝั่งของความคิดพอเรามาพยายามรู้สึกตัวคือรู้สึกลมเข้าลมออกเนี่ยมันจะถูกลากไปฝั่งนี้จะลากมีน้ำหนักมากจะลากไปคิดอยู่เสมอแล้วก็ฟื้นเขาเรียกว่าทวนกระแสทวนกระแสทวนนิสัยเดิมทวนอนุสัยเดิมฟื้นกลับมารู้สึกตัวจนกว่าฝั่งเนี้ยจะชำนาญฝั่งรู้สึกตัวพอมันรู้สึกตัวจนชำนาญแล้วให้มันคิดมันก็ไม่คิดมันจะกลับกันทีนี้เหมือนหลวงปู่เยื้อนอ่ะเห็นไหมหลวงปู่เยื้อนกลับกันไหมท่านกลับกันเลยแบบว่าเมื่อก่อนท่านเคยคิดได้พอถึงจุดหนึ่งท่านคิดไม่ได้ท่านบอกจะทำยังไงมันคิดไม่ได้เคยได้ยินใช่ไหมมันคิดอะไรไม่ได้เลยมันจะบังคับดูลมอย่างเดียวเลยฝึกรู้สึกตัวมันมีอะไรมีแต่ความรู้สึกตัวเด่นอยู่มันคิดไม่ได้เขาเรียกว่าจิตพลิกจิตข้ามโคตรก็ได้จิตพลิกก็ได้นะหรือเรียกว่าอุปทานที่เคยยึดมั่นถือมั่นในสัญญาในอารมณ์ในอะไรในขันเนี่ยพลิกอุปทานนี่ถอนออกปุ๊บมีแต่ความรู้สึกตัวเด่นขึ้นนะแต่พูดอย่างนี้มันจะฟังยากหน่อยเดี๋ยวว่าก็ทำยากเราจะพูดให้ฟังง่ายๆนะน่าทำด้วย พูดให้น่าฟังและน่าทำคือฝึกอย่างนี้แหละเพื่อให้จิตเนี่ยพลิกกลับมารู้สึกตัวเหมือนเราทำสมาธิเมื่อก่อนนี่ตัวครูบาเองนี่หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำอยู่เงี้ยจนวันหนึ่งหายใจเข้าระลึกคำบริกรรมไม่ได้พุทโธไม่มีแต่ลมเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะสติเราเผลอหรือเปล่าจึงกลับมารู้สึกคำบริกรรมใหม่สักพักหนึ่งมันก็ทิ้งคำบริกรรมไปอีกมันทิ้งคำบริกรรมอีกมีแต่ลมเข้าลมออกแล้วก็เอ๊ะหรือว่าสติเราอ่อนกำลังจับคำบริกรรมไม่ได้เพราะเราหมายเอาว่าต้องมีคำบริกรรมนี้กำกับกับลมตลอดเวลาถึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติแต่พอเราสังเกตจริงๆว่าเอ๊ะต่อให้คำบริกรรมนั้นหายไปแต่ลมหายใจนั้นยังเด่นชัดเห็นไหมว่ามันพยายามระลึกคำบริกรรมก็ระลึกไม่ได้แม้แต่สัญญาว่าพุทโธนี่ก็จะพยายามทิ้งมันทิ้งของมันเองเลยพยายามนึกก็นึกไม่ออกนึกได้ประเดี๋ยวประดาวแต่ว่ากลับมามีแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกซึ่งเมื่อก่อนนี่อะไรพยายามระลึกมันยังไม่อยู่เลยหายใจเข้าพุทหายใจโทแป๊บเดียวมันไปแล้วคิดไปแล้วไม่อยู่พอมันจับคำบริกรรมอยู่พวกมันจะทิ้งคำบริกรรมด้วยนี่เขาเรียกว่าจิตมันพลิกจิตสลัดสัญญาตัวนี้นะมันจะสลัดทิ้งไปมันต้องฝึกนะฝึกนะเคล็ดลับคืออะไรรู้ไหมเคล็ดลับขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำต้องมีความต่อเนื่องในการประพฤติปฏิบัติอย่าทำหยุดหยุดนี่เหนื่อยนะสังเกตในคนทำสมาธิได้แล้วหยุดไปเนี่ยพอมาทำใหม่นี่วุ่นวายกว่าเดิมอีกแล้วมันจะไม่อยากทำนะเหมือนเราสีไฟเนี่ยเรามีไม้เนี่ยมาสีไฟสีไปกำลังจะเกิดความร้อนขึ้นหยุดพอหยุดปุ๊บความร้อนนี่ก็เย็นเหมือนเดิมเย็นลงไปนะก็ต้องมาสีใหม่นะกว่ามันจะได้อุณหภูมิทำหยุดไปมาเลิกทำเหนื่อยสำคัญคือต้องทำอย่างต่อเนื่องทำขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำเหมือนเราไปโรงเรียนนั่นแหละนะบางทีก็ไม่อยากไปบางทีก็อยากไปเหมือนกันนะแต่ผลของมันคืออะไรนะตอนนี้เราก็อ่านออกเขียนได้เห็นไหมเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความรู้เพราะอะไรเพราะโดนบังคับไปโรงเรียนนี่นะ เหมือนกันนั่นแหละการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะอาศัยความอดทนเป็นบาดฐานนะ มาขอโอกาสค่ะครูบาจากแม่ชีที่วัดเรานะคะศัพท์คันอ้าวใหญ่คือความคิด
เกิดแล้วสติเข้าไปรู้ทันแล้วไม่ปรุงต่อ นี้ใช่ไหมคะ คือการสับคันเอาท์ แก้ที่ความคิดยังไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงในการตัดปัญหา ความคิดนี่เป็นเพียงแค่ตัวเชื่อมให้เกิดอารมณ์เท่านั้น เหมือนเราคิดถึงสิ่งใดเราจะมีอารมณ์กับสิ่งนั้น เราคิดถึงมิตรเราจะมีความพอใจ เราคิดถึงศัตรูเราจะมีความไม่พอใจ เราคิดถึงผู้หญิงสวยเราจะมีกามราคะ เราคิดถึงผู้หญิงที่ไม่สวยเราจะรู้สึกสะอิดสะเอียน เรียกว่าอสุภะหรือสุภะนั่นแหละความคิดนำไปสู่อารมณ์ เป็นตัวเชื่อมให้เกิดพลังงานของอารมณ์ขึ้นเป็นความคิด การตัดที่ความคิดไม่ใช่การสับคันเอาที่แท้จริง แต่อาศัยความคิดเพื่อเข้าไปถึงว่าสิ่งไหนเป็นตัวผลักดันให้มันคิด ตัวอะไรล่ะผลักดันให้มันคิดอะไรเป็นตัวผลักดันให้มันคิด ความคิดที่ไม่มีสิ่งผลักดันให้มันคิดที่มันผุดขึ้นมาโดยธรรมชาติ ที่มันผุดขึ้นมาเดี๋ยวผุดเปลี่ยนเรื่องราวไปนั่นไปนี่เราไม่ได้วุ่นวายกับมันหรอกหากเราไม่มีความยึดมั่นในความคิดนะถ้าเราเห็นมันเฉยๆเราไม่วุ่นวายแต่มันมีตัวผลักดันให้มันคิดเอาอย่างเรื่องความกังวลผลักดันให้มันคิดกลัวว่าเฮ้ยแฟนเรานี่มีความกลัวว่าแฟนเราจะไม่มีคนอื่นทีนี้มันจะคิดแหละปึ๊บไปเห็นไหมมันมีตัวผลักดันให้มันคิดแล้วมันจะปรุงแต่งไปเรื่อยเลยการตัดที่ความคิดเนี่ยเป็นการเรียกว่ามันไม่ใช่การสับคันเอาท์ใหญ่แต่เป็นการที่จะทวนไปถึงสับคันเอาท์ใหญ่ได้นะจะไปทวนไปถึงสวิตช์อันตัวใหญ่ของมันความคิดมันมีตัวผลักดันให้มันคิดเราต้องไปสังเกตว่าความคิดมันถูกผลักดันด้วยอำนาจอะไรนะพอมีอารมณ์นั้นอาจจะมาผลักดันมันอีกยิ่งโกรธยิ่งคิดยิ่งโกรธยิ่งอยากยิ่งคิดยิ่งอยากยิ่งคิดวนเป็นวัฏจักรยิ่งกลัวยิ่งคิดยิ่งกลัวสองสิ่งนี้เป็นผลพวงของอวิชชาคือความไม่รู้จักใจเราไม่รู้จักสิ่งนั้นเราไม่เคยเห็นความคิดเป็นความคิดเราสำคัญในความคิดว่าจะมีผลคนที่เห็นความคิดเป็นความคิดโดยไม่ได้สำคัญว่าโอ้ยนี่มันจะมีผลกับชีวิตเราจะไม่วุ่นวายกับความคิดหรอกความคิดเหล่านี้ไม่มีผลกับชีวิตเราเลยชีวิตเราผลที่แท้จริงอันเกิดกับชีวิตเราคืออะไรหายใจเข้าหายใจออกแค่นั้นที่มันมีผลกับชีวิตเราที่แท้จริงแต่เราไม่รู้จักความคิดเราจึงหลงเข้าไปในวัฏฏะวังวนของความคิดในความคิดนั้นจะมีความยึดมั่นมีความเชื่ออย่างนั้นลองไปสังเกตดูสิความคิดที่ถูกกำกับด้วยสติไม่มีผลความคิดที่ถูกกำกับด้วยสติความคิดจึงเป็นแค่เครื่องใช้เป็นเครื่องมือในการใช้งานโดยปราศจากอำนาจแห่งกิเลสมาบีบคั้นให้มันคิดความกังวลไม่มีในนั้นจะเป็นการคิดด้วยสติและปัญญาทีนี้การทำงานประเภทนี้นี่คล่องเลยไม่มีอารมณ์ใดมาบีบคั้นต้องเข้าใจความคิดก่อนนะเราจะตีทุกอย่างเป็นความคิดไม่ได้นะไม่ใช่ว่า เราไม่สามารถระลึกได้เลยว่าอะไรคืออะไรไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าท่านยังคิดถึงนุ่นท่านยังระลึกถึงสมัยที่ท่านเป็นเด็กท่านยังระลึกถึงสมัยที่ท่านยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าภพนั้นชาตินั้นท่านยังระลึกได้เลยถ้าหมายเอาตัวนี้เป็นความคิดตัวนี้ไม่ใช่ความคิดนะความคิดมันต้องพูดจากสิ่งที่เอาภาพเอาเรื่องราวเอาเนื้อหานั้นถูกอำนาจของอารมณ์นั้นบังคับปรุงแต่งต่อไปอ
อย่างเช่นว่าคิดถึงอยู่ดีภาพผู้หญิงผุดขึ้นมาฟึบนั่นเรียกว่าสัญญาความจำมันผุดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันผุดขึ้นมาปั๊บหากเราไม่เข้าไปยึดโดยมีความอยากหรือตัณหานี่ผลักดันเอาภาพเนี้ยไปปรุงต่อพอเห็นภาพนี้เกิดรสชาติเดิมที่เคยเสพสมไปผลักดันให้มันคิดต่อไปมันจะไม่ปล่อยภาพนี้มันจะเอาภาพนี้ไปปรุงต่อนั่นเรียกว่าความคิดแต่หากสัญญาผุดขึ้นมาปุ๊บเห็นทันปุ๊บรู้จักมันปุ๊บก็ปล่อยมันผ่านไปไม่ได้ไปสนใจว่ามันจะคิดอะไรกลับมาสู่ลมได้นี่ไม่เรียกว่าความคิดเรียกว่าสัญญาความจำหลวงตาเคยพูดว่าหลวงตานี่มองไม่เห็นภาพในหัวหลวงตาจะพูดอยู่เสมอเลยนะว่าพอจะถามคนอื่นว่ามึงเห็นตู้เย็นบ้านนึงไหมเห็นในตู้เย็นมีอะไรมึงเห็นไหมเห็นแต่หลวงตาไม่เห็นหลวงตาจะพูดอย่างนี้ถูกไหมเคยได้ยินใช่ไหมหลวงตาจะพูดอย่างนี้เสมอนะครูบาก็มีคำถามเหมือนกันนะคำถามในที่นี้เพื่อความเข้าใจของพวกเรานะระหว่างที่มันเห็นด้วยสัญญาภายในกับเห็นด้วยตาเนื้อมันจะต่างกันตรงไหนเห็นเงาะเป็นเงาะมันจะต่างกันตรงไหนถูกไหมนะสิ่งที่หลวงตาเป็นนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่หลวงตาเป็นเลิศที่สุดนะซึ่งครูบาไม่เป็นตัวครูบาเองบอกเลยว่าครูบาไม่ได้เป็นอย่างนั้นครูบายังเห็นเงาะเหมือนเดิมเมื่อระลึกถึงเงาะครูบายังเห็นพริกเหมือนเดิมเมื่อระลึกถึงพริกครูบายังระลึกถึงเนี่ยเห็นแม่ชีเจิ้นเหมือนเดิมเมื่อระลึกถึงแม่ชีเจิ้นครูบายังระลึกถึงหน้าหลวงตาได้เหมือนเดิมเวลาครูบาระลึกถึงหน้าหลวงตายังมีภาพอยู่ในหัวเหมือนเดิมไม่ต่างจากตาเนื้อเห็นแต่ครูบาไม่ปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้นต่อแค่ระลึกถึงแต่สำหรับหลวงตาต้องพูดว่าเป็นเลิศในด้านนี้ท่านสามารถดับภาพเหล่านี้ได้อันนั้นถือว่าท่านเป็นเลิศแต่มันจะมีกี่คนเป็นนั่งอยู่นี่ไม่เป็นสักคนหรอกเอาดิไม่มีหรอกถูกไหมนึกถึงแก้วเห็นแก้วไหมเห็นนะแต่สิ่งสำคัญคือไม่ปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้นต่อต่างหากครูบาถึงบอกว่าระหว่างเห็นภาพในหัวเป็นผู้หญิงโป๊กับภาพผู้หญิงโป๊ยืนต่อหน้านี่มันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรงไหนถูกไหมมันไม่ต่างกันแต่สิ่งที่มันไม่มีคืออะไรอารมณ์ที่เกิดจากภาพนั้นต่างหากอารมณ์นั้นไม่มีอารมณ์ที่จะผลักดันให้ปรุงแต่งภาพเหล่านั้นไม่มีต่างหากไม่มีความอยากที่จะได้เสพสมในอารมณ์ที่ภาพที่สิ่งมากระทบนั้นแสดงกันอันนี้ครูบากล้าพูดได้นะครูบาพูดไม่ได้หรอกว่าครูบาไม่เห็นเหมือนหลวงตาครูบาเห็นภาพเหมือนเดิมแต่หลวงตาท่านเป็นไม่เห็นนั่นก็ต้องยกไว้ว่าท่านเป็นผู้เป็นเลิศในด้านนี้นะแต่ครูบาว่าน่าจะมีไม่กี่องค์นะในโลกใบนี้ที่จะเป็นนะเหมือนที่หลวงตาบอกอะไรนะท่านบอกว่าไอ้พวกนี้อะไรยังกระจอกอยู่นะหลวงตานี่คือดับเบิลวันเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ใช่เราสู้ไม่ได้เรายังเห็นเหมือนเดิมเลยแต่สิ่งที่ครูบาเห็นชัดก็คือมันไม่ปรุงต่อแค่นั้นเองผู้หญิงมายืนแก้ผ้าอยู่ต่อหน้าครูบาก็เห็นเท่าที่ผู้หญิงยืนแก้ผ้าแล้วไม่มีรสชาติของกามราคะผลักดันให้มันคิดปรารถนาในเสพกามนั้นอันนี้กล้าพูดไม่ต้องฝืนด้วยไม่ต้องพยายามฝืนไม่ต้องหลบด้วยเหมือนผู้ชายยืนแก้ผ้าเลยไม่ต่างกันเราเห็นผู้ชายยืนแก้ผ้าเนี่ยเราเฉยเลยรสชาติเดียวกันความรู้สึกเดียวกันเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเห็นกันเฉยเห็นไหมแต่ผู้หญิงเห็นผู้ชายนี่เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรเพราะมันมีอารมณ์อยู่นะตัวนี้สำคัญตัวอารมณ์ตัวนี้เนี่ยผลักดันให้มันคิดปรุงแต่งนะอันนี้พูดไว้มันมีหลายคนที่มาถามเรื่องนี้อยู่นะพูดจะได้เข้าใจนะส่วนหลวงตานั้นยกไว้เป็นองค์เลิศนะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเอาพอ